ทีนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะรุ้งนะล่าสุดเนี่ยกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนให้สัมภาษณ์กรณีอัยการสูงสุดนำตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งฟ้องศาลอาญามาตรา112นี่แหละแล้วก็บอกว่านี่เป็นความผิดเดียวกับเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้งทะลุวังที่เสียชีวิตขณะถูกคุมขังบอกวันนี้เนี่ยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องขอประกันตัวผู้ต้องขังหรือจำเลยในคดีอาญามาตรา112เนี่ย6คดีด้วยกันและคดีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอีก4คดีซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลอาญาซึ่งบังเอิญตรงกับวันที่นายทักษิณเนี่ยถูกส่งฟ้องมาตรา112ตนเองมุมมองว่าโดยหลักกฎหมายที่ยุติธรรมเนี่ยนายทักษิณต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์โดยมีสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสู้คดีเป็นสิทธิของผู้ต้องหาเช่นเดียวกับผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายคนซึ่งควรได้รับการได้สิทธิดังกล่าวเช่นกันสำหรับคดีของนักโทษทางการเมืองศาลให้เหตุผลที่ไม่อนุญาตประกันตัวระบุเกรงจะหลบหนีโดยวันนี้ตนไม่ได้ตั้งใจจะเดินทางมายื่นคำร้องให้ชนกับนายทักษิณที่ถูกส่งฟ้องแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะเป็นข้อพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมว่าดุลพินิจในการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือไม่หรือเป็นไปตามอำเภอใจและความเชื่อทางการเมืองของผู้ตัดสินเท่านั้นซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านอกจากนี้ไม่ได้คาดหวังว่าหากนายทักษิณได้รับการประกันตัวแล้วลูกความของตนจะได้รับการประกันตัวเหมือนกันเพราะเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นแต่ยืนยันถ้านายทักษิณไม่เคยประพฤติหลบหนีนะไม่มีพฤติการหลบหนีก็ควรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวประกันตัวผู้ต้องขังหรือจำเลยในคดีอาญาที่เกี่ยวกับ112จำนวน6คดีและที่เกี่ยวกับคดีการเคลื่อนไหวทางการเมือง4คดีซึ่งไม่ได้รับการอนุญาตจากศาลอาญาให้ประกันตัววันนี้เดี๋ยวเราจะยื่นตอนนี้เลยนะครับยื่นเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งบังเอิญมันมาชนกับวันที่คุณทักษิณมาแต่ถ้าถามความเห็นผมคิดอย่างนี้ครับว่าโดยหลักของกฎหมายที่ยุติธรรมคุณทักษิณต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สิทธิในการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสู้คดีเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วเหมือนกับน้องๆเนี่ยต้องได้รับวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบทพิสูจน์อันนึงของกระบวนการยุติธรรมว่าดุลพินิจในการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือเปล่าหรือเป็นไปตามอำเภอใจหรือเป็นไปตามความเชื่อทางการเมืองของแต่คนตัดสินวันนี้ก็จะพิสูจน์คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมายื่นวันนี้เพียงแต่ว่าเมื่อเราก็ไม่รู้ว่าอัยการเลื่อนคุณทักษิณมาเป็นวันที่18วันนี้เรายื่นทั้งหมด12คนที่นี่10ที่นี่เป็นคดี112 6คดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เป็น112 2คดีทั้ง12คดีเนี่ยศาลมีเหตุไม่ให้ประกันตัวยื่นมาหลายครั้งแล้วด้วยเหตุผลว่าเกรงว่าจะหลบหนีทนายบอกไม่รู้ว่าวันนี้ศาลว่าจะมีการนั่งพิจารณาเรื่องของมาตรา112ของนายทักษิณชินวัตรไม่ได้ตั้งใจที่จะยื่นมาชนกันแต่คราวนี้มีคำเปิดเผยนะคะจากการที่กรณีที่ทางด้านของศาลเนี่ยอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณชินวัตรเนี่ยคือศาลพิเคราะห์เรื่องของความหนักเบาแห่งข้อหาแล้วก็พฤติการของคดีรวมไปถึงเนี่ยมองว่าการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนที่ผ่านมาก็รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็จำเลยเนี่ยมีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งอยู่กับครอบครัวและโจทก์ก็ไม่ได้มีการคัดค้านในการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยมีเหตุสมควรเชื่อว่าถ้าเกิดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาจำเลยจะไม่หลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นหรือขัดขวางการพิจารณาของศาลเลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาแล้วเดี๋ยวจะมีการนัดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่19สิงหาคมอันนี้กรณีของนายทักษิณชินวัตรตอนนี้ฉากที่อยากเห็นที่สุดคือคุณวรชัยเหมะคุณต้องออกมาตอบโต้พวกเขาหรือยังเพราะเขาพยายามจะโยงไปถึงเรื่องนายทักษิณได้รับการประกันตัวส่วนพวกเขาไม่ได้รับการประกันตัวนี่ทำให้ผมเนี่ยจะต้องยอมเปลืองค่าเน็ตเข้าไปดูเลยนะฮะว่ามันมีข่าวเมื่อวันที่15พฤษภาคม2567พายุเนื่องจำนงออกมาโต้ตอบกรณีบุ้งถูกกล่าวหาว่าไม่ได้รับการประกันตัวพายุนี่เขียนเลยบอกว่ากรณีบุ้งแม้จะเป็นคดีมาตรา112แต่ก็ได้รับการประกันตัวออกมาในระหว่างสู้คดีการที่บุ้งถูกถอนประกันและถูกควบคุมตัวอีกครั้งเกิดจากการประพฤติตัวที่ผิดต่อเงื่อนไขการประกันตัวจากการละเมิดอำนาจศาลนี่
ชัดเจนมากนะฮะขณะเดียวกันค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสอบถามนะคะการประชุมครม.วันนี้จะมีการประชุมครม.ก็ไปเจอหลายท่านแรกเนี่ยคือคุณอนุทินชาญวิรากูลแล้วก็สอบถามเลยว่าประเด็น3คดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีเรื่องของการลงมติหรือว่าจะมีการนัดพิจารณาแบบนี้เนี่ยวันนี้ความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจถามว่ามีผลกระทบแล้วหรือไม่อย่างไรหลายคนกังวลใจแล้วว่าจะเกิดการกระทบกันระหว่างเรื่องของการเมืองของประเทศไทยหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจคุณอนุทินมองว่าณวันนี้ถ้าเกิดว่าจะมองแล้วเนี่ยวันนี้เสียง314เสียงยังคงเกิดเสถียรภาพแน่นอนแล้วก็เรื่องของการทำงานเนี่ยทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นยังทำงานร่วมกันสนับสนุนซึ่งกันและกันหรือหลายคนเนี่ยกังวลใจตั้งแต่เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์ที่ตกลงไปเป็นตัวแดงเนี่ยคือเขาก็มองว่าอันนี้อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้หลายอย่างทุกอย่างนั้นจะต้องใช้กระบวนการในการทำงานร่วมกันอยู่แล้วขณะที่เรื่องของงบประมาณนะคะเพราะเดี๋ยวจะมีการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี68วันที่19ถึง21มิถุนายนนี้ก็ถามคุณอนุทินว่าเตรียมพร้อมแค่ไหนเรื่องของงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าตอนนี้เราเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วมีการวางตัวผู้อภิปรายเรียบร้อยแล้วด้วยในขณะที่อีกคนหนึ่งครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับซึ่งก็ให้สัมภาษณ์นะครับในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยกรณีที่อัยการเนี่ยแหละครับว่านำตัวนายทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยฟ้องศาลอาญาในคดีมาตรา112นักข่าวก็ไปถามว่ากระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือเปล่าคุณสมศักดิ์บอกว่าตัวเองเนี่ยฟังจากข่าวนายทักษิณก็ไม่วิตกกังวลอะไรนี่เพราะวันนี้บ้านเมืองก็เข้าสู่โหมดปรองดองซึ่งหลายอย่างก็คลี่คลายและคดีที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มาจากรัฐบาลปกติซึ่งตนก็เชื่อในสิ่งที่เห็นอีกทั้งนายทักษิณก็ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลคงไม่กระทบอะไรทางการเมืองนักข่าวก็ถามอีกว่าการเมืองวันนี้จะไม่มีการเปลี่ยนโฉมใช่หรือไม่นายสมศักดิ์บอกว่าเรื่องการเมืองไม่น่าจะมีกระทบอะไรวันนี้รัฐบาลเนี่ยมี314เสียงซึ่งสสเป็นส่วนสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลจึงไม่มีเหตุผลที่จะวิเคราะห์เป็นอย่างอื่นเมื่อถามว่าแล้วเป็นห่วงคดีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหรือไม่คุณสมศักดิ์ตอบยังไงไปฟังดูครับเข้าใจว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ยื่นชี้แจงลักษณะเป็นการยื่นเอกสารไม่ได้มีผลอะไรวันนี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยังไปได้นะครับยังไม่มีการพิจารณาอะไรนะครับในช่วงของการพิจารณาในระยะยาวก็ว่ากันอีกทีครับที่เห็นผ่านมานานในเรื่องของการเมืองก็เป็นลักษณะนี้อยู่ตลอดทุกรัฐบาลนะครับก็จะมีข่าวที่พวกเราช่วยกันทำให้ดูตื่นเต้นก็ต้องเป็นเรื่องที่บอกว่าความสามารถของผู้นำเสนอนะที่เสนอให้เกิดการตื่นเต้นและติดตามดูมันก็ดูสนุกดีนะครับเอาถ้าดูว่าเป็นสนุกมันก็สนุกถ้าคนมาดูใหม่ๆก็บอกเครียดก็เครียดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ